ตัวอักษรเข้ามาหากันฟอนต์มันเป็นอย่างเงี้ยสุดเปล่าหน่อย
ครับตัดเป็นตัวหนังสือฟอนต์ไทยนะครับคำว่าสุภาพแท่นทองครับถ้าเราอยากให้ตัวหนังสือขนาดใหญ่หรือยาวกว่าแล้วก็วางแบบกับแกน Y นะฮะก็จะวางได้สุดโต๊ะประมาณ120 เซนนะแต่ถ้าอยากให้ชิ้นงานใหญ่กว่านี้ก็เขียนแบบออกมา2 ชุดแล้วก็วางต่อกันนะครับแล้วให้มันกัด2 ครั้งผมคาดว่าผมจะทำเครื่องใหญ่กว่านี้อีกเร็วๆนี้ครับส่วนตัวนี้ก็ถือว่าโอเคก็วันหลังก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังหาเหล็กอยู่นะฮะหาชิ้นงานที่เป็นเหล็กเอามากัดนะครับก็จะดูว่ามันทำงานได้ดีไหมคราวหลังก็จะเอาภาพ3 มิติมากัดเป็นชิ้นงานนะครับโอเคครับแค่นี้ก่อนครับ